สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Real Fan นะครับวันนี้ก็จะมีข่าวประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเริ่มโครงการอุโมงค์รถไฟในเมืองบัลติมอร์นั่นก็คืออุโมงค์เฟเดริกดักลาสซึ่งจะมาแทนที่อุโมงค์บัลติมอร์และโปโตแมกที่มีอายุกว่า 150 ปีเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนได้เดินทางไปยังเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ เพื่อเริ่มโครงการสร้างอุโมงค์รถไฟมูลค่า 6,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 200,000 ล้านบาท ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานของสองพรรคซึ่งการสร้างอุโมงค์แห่งใหม่นี้จะช่วยลดเส้นทางที่เป็นคอขวดของอุโมงค์บัลติมอร์และโปโตแมกซึ่งอุโมงค์แห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองบัลติมอร์สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองมีอายุเกือบ 150 ปีอุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ของ Amtrakที่เก่าแก่ที่สุดยาว 1.4 ไมล์หรือประมาณ 2.2 กิโลเมตรที่เชื่อมต่อสถานีเพนท์ของบัลติมอร์กับวอชิงตันดีซีและเวอร์จิเนียประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่าอุโมงค์นี้มีอายุเกือบ 150 ปีแล้วอยู่ในช่วงยุคสงครามกลางเมืองสมัยประธานาธิบดียูลิซิส เอส แกนต์ซึ่งประธานาธิบดีคนนี้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนแรกนะครับที่มาเยือนสยามสมัยรัชกาลที่ 4 ตัวโครงสร้างอุโมงค์มีการทรุดโทรมหลังคารั่วพื้นก็จมที่นี่สหรัฐอเมริกาโอ้เห็นแก่พระเจ้าเถอะซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวขณะยืนข้างรถไฟ Amtrak Acela ซึ่งเป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงสุด 150 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งจัดเป็นรถไฟความเร็วสูงวิ่งระหว่างบอสตันถึงวอชิงตันดีซีโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเล่าว่าในการเดินทางประจำวันของเขาระหว่างวอชิงตันและเดลาแวร์ในช่วงที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเขาผ่านอุโมงค์นี้มาเป็นพันๆครั้งแล้วซึ่งเขารู้ว่าอุโมงค์แห่งนี้ต้องการอัปเกรดมากขนาดไหนและเมื่อสร้างเสร็จความจุของอุโมงค์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าและรถไฟที่วิ่งผ่านจะสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด110 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ176 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งปัจจุบันวิ่งได้แค่30 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุโมงค์ใหม่นี้ตั้งชื่อตามเฟเดริก ดักลาสซึ่งเป็นชาวแอฟริกันอเมริกันซึ่งเป็นผู้ต่อสู้เพื่อล้มล้างและเรียกร้องสิทธิ์ของพลเมืองซึ่งเขาได้หลบหนีจากการเป็นทาสและขึ้นรถไฟที่นี่ในบัลติมอร์เพื่อไปสู่อิสรภาพอุโมงค์เฟเดริก ดักลาสจะติดตั้งระบบระบายอากาศและทางออกฉุกเฉินระบบอนุสัญญาณใหม่สายไฟเหนือศีรษะและรางถนนและสะพานรถไฟใหม่5แห่งในบริเวณโดยรอบอุโมงค์ซึ่งอุโมงค์เฟเดริก ดักลาสจะเป็นทางรถไฟระบบไฟฟ้าทั้งหมดซึ่งโครงการนี้คาดว่าจะสร้างงานได้ 30,000 ตำแหน่งและรวมถึงงานก่อสร้างประมาณ 20,000 ตำแหน่งนะครับและนี่ก็เป็นข่าวการสร้างอุโมงค์แห่งใหม่ของรถไฟในสหรัฐอเมริกามาฝากทุกท่านนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและยังมีช่องทาง Facebook เพจ JB Real Fan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ